สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาทำเมนูซุกี้น้ำรวมมิตรนะคะเรามาดูวัตถุดิบของเราเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างวัตถุดิบของเราได้แก่กุ้งปลาหมึกหมูหมักผักบุ้งต้นหอมกุยช่ายผักกาดขาวข้าวโพดเห็ดแครอทน้ำจิ้มซุกี้ไข่ไก่ผงปรุงรสวุ้นเส้นแช่น้ำและน้ำเปล่าสำหรับต้มค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราต้มน้ำไว้ก่อนเลยค่ะระหว่างที่เรารอน้ำเดือดเรามาหั่นผักเลยดีกว่านะคะขึ้นช่ายกับต้นหอมเราหั่นประมาณ2นิ้วหรือไม่ก็นิ้วครึ่งนะคะประมาณนี้ค่ะผักทุกอย่างเราล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะผักเราเลือกตามใจชอบเลยนะคะอันนี้เราก็เตรียมหั่นผักไว้เรียบร้อยแล้วค่ะเรามาเอาไข่ใส่ชามเลยเราหมูใส่ในไข่เลยนะคะตอนที่เราเอาไข่กับหมูตีใส่กันแล้วก็ใส่น้ำจิ้มลงไปด้วยนะคะใส่ประมาณสัก3 ช้อนโต๊ะนี่น้ำก็เดือดแล้วนะคะพอน้ำเดือดนะคะเราก็ใส่หมูพร้อมน้ำจิ้มแล้วก็ไข่ลงไปเลยค่ะพอเราใส่หมูเสร็จนะคะเราก็ใส่ผักเลยถ้าเราไม่ชอบผักสุกมากเราก็ใส่เนื้อสัตว์ไปพร้อมเลยนะคะแต่ถ้าเราอยากได้ผักที่แบบนุ่มเลยเปื่อยเลยแล้วก็ต้มไว้สักพักหนึ่งแล้วค่อยใส่เนื้อสัตว์ตามนะคะพอใส่กุ้งปลาหมึกเรียบร้อยตามด้วยนี่เลยค่ะวุ้นเส้นพอใส่วุ้นเส้นลงไปเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะก็ปิดเตาแก๊สได้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะซุกี้น้ำรวมมิตรพร้อมน้ำจิ้มค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเมนูซุกี้น้ำรวมมิตรนะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบเมนูนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พวกเราทำออกมาค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ